ข้าวหอมนี่หันมองหอมหันมองแม่แล้วข้าวหอมหันมองแม่แล้วนี่ทางนี้ลูกข้าวหอมน้องข้าวหอมทางนี้นี่แม่อยู่ตรงนี้ลูกหนูอึกเหรอนี่นี่หันมองแล้วอ่าเนี่ยเอาอุ้ย